การตำรวจตระเวนชายแดนตรวจความพร้อมกำลังพลตชด24จังหวัดอุดรธานีเตรียมสนับสนุนภารกิจฟื้นฟูบ้านเรือนประชาชนที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนตรวจเยี่ยมกำลังพลที่ได้รับมอบหมายจากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่24จังหวัดอุดรธานีในการจัดชุดปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือบรรเทาทุกข์เบื้องต้นให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุโพดุลที่พัดผ่านประเทศไทยทำให้เกิดฝนตกน้ำท่วมและน้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนและนาข้าวของราษฎรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยมีพันตำรวจเอกเพิ่มศักดิ์ตาตานันผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่24นำรองผู้กำกับการและผู้ใต้บังคับบัญชาให้การต้อนรับนักกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่24ค่ายเสนีรณยุทธตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนกล่าวว่าตามที่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้ตำรวจทุกหน่วยในพื้นที่ได้ให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยนั้นพลตำรวจโทวิชิตปากษาผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนได้มอบหมายให้กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่21ถึง24ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดกำลังพลพร้อมยานพาหนะเรือท้องแบนชุดชูชีพอุปกรณ์กู้ชีพกู้ภัยรวมถึงชุดแพทย์สนามออกแจกจ่ายยารักษาโรคให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสกลนครนครพนมมุกดาหารอุบลราชธานีกาฬสินธุ์ยโสธรมหาสารคาม101ขอนแก่นและอุดรธานีโดยกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่24จัดกำลังพลชุดช่างสนามพร้อมเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆเตรียมลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจณอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ตั้งแต่วันที่2กันยายน2562เป็นต้นไปชัดชัยเคนสุวรรณทีมข่าวประชาสัมพันธ์อุดรธานีข่าว ONB ถ่ายภาพชมพูเนกธานิกวะสำนักข่าวคปท.รายงานอีก1 วันในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับตามนโยบายของท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนครับที่ประสบอุทกภัยจากพายุไต้ฝุ่นโพดุลนะครับวันนี้ไม่ใช่เพียงวันแรกครับวันนี้เป็นวันที่3ของการปฏิบัติหน้าที่ของเราแล้วนะครับเมื่อ2 วันที่แล้วเราได้ส่งชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับจำนวน20ชุดละ5 คนนะครับจำนวนประมาณ100 นายนะครับชุดเคลื่อนที่เร็วประกอบด้วยอะไรบ้างครับก็จะประกอบด้วยเรือท้องแบนที่อยู่ด้านซ้ายมือของผมและกำลังพลอีก5 นายในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยนะครับภารกิจก็คือไปช่วยเหลือประชาชนที่จะต้องการอพยพนะครับหนีจากน้ำท่วมใครที่ต้องการความช่วยเหลือตำรวจตระเวนชายแดนได้ลงพื้นที่นะครับไปให้การช่วยเหลือใน2 วันที่แล้วนะครับนอกจากนี้เรายังมีชุดแพทย์และพยาบาลนะครับที่จะไปทำการตรวจรักษาพี่น้องประชาชนนะครับในลักษณะพยาบาลสนามนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีความอบอุ่นใจมากขึ้น